เพราะผมหลับอยู่จริงๆเวลาที่บ้านหลับอยู่In America, I'm sleeping right now. ตอนนี้ถ้าเป็นอยู่ในอเมริกาก็หลับอยู่ I'm getting ready to wake up. แล้วก็พร้อมที่จะ So right now my body doesn't know where it is. ตอนนี้ร่างกายผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วมันงงอยู่เนี่ย And you are 13 hours ahead of us in Montana. คุณเร็วกว่าเราที่มอนทานา13 ชั่วโมง Yeah, and so my body is very confused right now. ตอนนี้ร่างกายของผมสับสนมาก But I will do my best tonight to share some things with you. แต่ผมจะแบ่งปันให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ Yeah. So earlier this year, เมื่อต้นปี I was praying and saying, Lord, what is your plan for me in Thailand? ผมอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์มีแผนอะไรสำหรับผมที่ประเทศไทย Because I realized that I have been coming here to your city, to your church for 14 years. เพราะว่าผมตระหนักว่าผมเนี่ยมาที่เมืองนี้แล้วมาที่คริสตจักรของคุณ14 ปีแล้ว And I think I have been here now 25 times. มาที่นี่25 ครั้งแล้ว So some of you I have known for a long time. อย่างนั้นพวกคุณบางคนผมรู้จักนานแล้ว Yeah, and I know B. I met very first time I came. ครั้งแรกผมมาก็เจอบีเลย Because my daughter was here teaching English. เพราะว่าลูกสาวของผมอยู่ที่นครและสอนภาษาอังกฤษ And I came to visit her. แล้วผมมาเยี่ยมเธอ And I think it was Sunday morning. แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นเช้าวันอาทิตย์ And there is a knock on the door. แล้วก็มีประตูมาเคาะที่ห้องก๊อกก๊อกก๊อก And it is B. ครับบีนั่นบีผม And he said, I need to talk to you. บอกว่าผมอยากคุยกับอาจารย์ครับบีผม He said, what are you doing for breakfast? บอกว่าคุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า He said, I want to talk to you about the Holy Spirit and what God is doing now. เขาบอกว่าผมอยากจะคุยคุณเกี่ยวเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระเจ้าทำอะไรอยู่โอ้มาแบบใหญ่โอเค And I realized he was a very hungry man. แล้วผมก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่หิวกระหายในฝ่ายวิญญาณมาก So I went out with him for breakfast. ผมก็ไปกินอาหารเช้ากับเขา And we talked until it was time to go to church. แล้วก็คุยกันจนถึงเวลาที่ต้องไปโบสถ์ Yeah. And so I have been coming to Thailand, to the south. ผมก็มาที่ภาคใต้ในประเทศไทยเนี่ย I don't go to the north. ผมไม่ได้ไปทางเหนือ I stay in the south. อยู่ทางใต้โอเค And I always come to this city. แล้วก็มาที่เมืองนี้ตลอด And when I was praying about what does God want me to do, ขณะที่ผมอธิษฐานว่าพระเจ้าต้องการให้ผมทำอะไรที่นี่ในประเทศไทย I felt like the Lord was showing me this city again. พระเจ้าสำแดงให้ผมเห็นเมืองนี้อีกครั้งหนึ่ง That this is a city very important to God. ว่าจริงๆแล้วเมืองนี้นครเป็นเมืองที่สำคัญมากในสายตาของพระเจ้า And so I felt on this trip coming here. จากนั้นขณะที่เดินทางมาที่นี่ That I was supposed to spend all my time here in the Kansi Tamara. ผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าบอกว่าตลอดเวลาไม่ไปที่ไหนให้อยู่ที่นคร So I want to somehow bring a blessing. ผมอยากที่จะมาแล้วนำพระพรมาด้วย And I'm going to be seeking the Lord for what He wants to say over the city. แล้วก็จะแสวงหาพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการพูดอะไรกับเมืองนี้ And I want to release an impartation to you. และอยากที่จะปลดปล่อยการเจิมการถ่ายเทเข้ามาที่คุณ Because God has a big plan. เพราะว่าพระเจ้ามีแผนใหญ่ And I'm very happy that I've had a relationship with this church. และผมมีความสุขมากที่มีความสัมพันธ์กับคริสตจักรนี้ For all of these years. ตลอดเวลาที่ผ่านมา And so I'm happy to have this church be, or for me to be part of your family. ฉะนั้นผมมีความสุขมากที่มีส่วนเป็นครอบครัวกับคริสตจักรนี้ And that's how I feel. นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก I feel like we are family. ผมรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัว And that we have good relationship. มีความสัมพันธ์ที่ดี And that's something that God has put together. บางอย่างที่พระเจ้าพาเรามาพบกัน And then over the years, แล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมา Pastor Addy has become a spiritual son to me.
ผมกลายเป็นลูกฝ่ายวิญญาณของอาจารย์ทอง Yeah, and I like that. แล้วผมชอบ He's a good son. เป็นลูกที่ดี And he's a good pastor. เป็นศิษยาภิบาลที่ดี What I love, can I tell you what I like about him? อยากรู้ไหมว่าผมชอบเขาเรื่องอะไร He is not like many other pastors that I have met. เขาไม่เหมือนศิษยาภิบาลหลายคนที่ผมรู้จัก He's much better looking. หล่อกว่าคนอื่นอันนี้ชัดอันอื่นไม่รู้แต่เนี่ยชัวร์หล่อกว่า But what I like about your pastor สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับศิษยาภิบาลของคุณ is that he is willing to take a risk. เขาพร้อมที่จะเสี่ยง He is not satisfied with what everybody else is doing. เขาไม่ได้พอใจกับสิ่งที่คนอื่นทำอยู่ He is seeking the face of God. เขาแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า He wants to know, God, what are you doing now? เขาต้องการจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ He's willing to change. และพร้อมที่จะเปลี่ยน He's willing to try new things. พร้อมที่จะลองสิ่งใหม่ In America, we call it going outside of your box. ในอเมริกาเราเรียกสิ่งนี้เราเรียกว่าออกไปจากกล่องของตัวเองโอเคครับ Yeah, or going off of your map. หรือว่าออกไปจากแผนที่ของคุณ Because God cannot be contained in a box. เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเก็บพระเจ้าไว้ในกล่อง God does not have a map. และพระเจ้าก็ไม่ได้มีแผนที่ตรงนี้ He's too big. พระองค์ใหญ่เกินใหญ่กว่า And God is always doing a new thing. และพระเจ้าทำสิ่งใหม่เสมอ And we as people, we like our comfort zone. เราในฐานะคนเนี่ยเราชอบที่เรารู้สึกปลอดภัย Because we are fearful people. เพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวแต่ไม่ได้ความกลัว And so we like to control things. ดังนั้นเราก็เลยชอบที่จะควบคุมสิ่งต่าง But God cannot be controlled. ๆแต่คุณไม่สามารถควบคุมพระเจ้า God is always doing something new. พระเจ้าทำสิ่งที่ใหม่เสมอ He's always revealing more. และพระองค์เปิดเผยมากขึ้นเสมอ His great plan is to take us from glory to glory. แผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือนำเราจากพระสิริหนึ่งไปสู่ระดับอีกพระสิริหนึ่ง So you have to be ready to move. ฉะนั้นคุณต้องพร้อมที่จะเคลื่อนไหว You have to be ready to change. คุณต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน God is pouring out new wine. พระเจ้ากำลังเทเหล้าองุ่นใหม่ลงมา But you can't put that new wine in an old wineskin. แต่คุณไม่สามารถที่จะเทเหล้าองุ่นใหม่ลงไปในถุงหนังเก่า So you have to be ready to change your wineskin. ฉะนั้นคุณจำเป็นต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนถุงหนัง And so your pastor, ดังนั้นศิษยาภิบาลของคุณ he drinks a lot of wine. เขาดื่มไวน์เยอะ เมา He's looking for the new wine. เขากำลังมองหาเหล้าองุ่นใหม่ And so he realizes we must keep changing. แล้วเขารู้ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนเรื่อย We must be ready for what God is doing. ๆเราต้องพร้อมสำหรับสิ่งที่พระเจ้ากำลังกระท How many of you believe we need to be ready? ำใครคิดว่าเราจำเป็นต้องเตรียมพร้อม You know the parable of the 10 virgins. คุณเคยได้ยินเรื่องคำออกมาเรื่องหญิงพรหมจารี10 คนไหม They all had lamps. พวกเขาทุกคนก็มีตะเกียง And they were waiting for the bridegroom. แล้วก็รอเจ้าบ่าวมา But only 5 of them were really ready. แต่จริงๆมี5 คนที่พร้อมจริง The other 5 were not ready. ๆอีก5 คนไม่พร้อม And they ran out of oil. และในที่สุดแล้วก็คือน้ำมันหมดก่อน But 5 of them wanted to meet the bridegroom. แต่ว่าอีก5 คนนั้นพร้อมที่จะเจอเจ้าบ่าว So they prepared themselves. พวกเขาจัดเตรียมไว้เพื่อตัวเองโอเค They made sure they had enough oil. พวกเขาเตรียมน้ำมันมาอย่างพอโอเค They wanted to be ready no matter what the bridegroom would do. เขาต้องการที่จะพร้อมไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าบ่าวมาโอเคเขาพร้อมเขาต้องการจะพร้อม And this is the way I see Pastor Addy. และนี่คือวิธีที่ผมเห็นอาจารย์อดิศร Yeah, he is looking for how can we be prepared. เขากำลังมองหาว่าเราจะพร้อมได้ยังไงเราจะเตรียมได้ยังไง What do we need to do? เราต้องทำอะไรบ้าง What needs to change? อะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยน What is God speaking right now? พระเจ้ากำลังพูดอะไรในเวลานี้ Yeah. In the Old Testament, we see the picture of God with the Israelites. ในพระคัมภีร์เดิมเรามองเห็นภาพของพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอล When he led them out of Egypt, เมื่อพระเจ้านำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ he was in their midst. พระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเขา He was, during the day, he was in the form of a huge cloud. ในช่วงกลางวันก็พระองค์ก็มาในรูปของเสาเมฆ
And at night he was in the form of a pillar of fire. ในกลางคืนพระองค์มาในรูปแบบของเสาเพลิง But the cloud would move. แต่ว่าเสาเมฆเนี่ยเคลื่อนโอเคเคลื่อน The cloud would lift from the ground. ก็เมฆเนี่ยจะยกขึ้นจากพื้น And it would begin to move. แล้วก็เคลื่อน And when the cloud moved, และเมื่อไหร่ก็ตามที่เมฆเคลื่อน Moses knew it's time to go. โมเสสรู้ว่าเป็นเวลาที่จะต้องไปละ We are following our God. ก็เรากำลังตามพระเจ้าของเรา He's the only one who knows the way. พระองค์เท่านั้นที่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน And so Moses would tell the people, arise. โมเสสก็จะพูดกับคนว่าลุกขึ้น Very good. You say alive the Bible drop ลุกขึ้นโอเคโมเสสจะบอกลุกขึ้น And the people would pack up. คนก็จะเก็บของเลยโอเค And they would start moving. แล้วก็เคลื่อนครับ And that is the way the church needs to be และ today. จริงๆแล้วคริสตจักรจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ครับ Things are changing so quickly. สิ่งต่างๆเปลี่ยนเร็วมาก And God is bringing so much fresh revelation และพระเจ้ากำลังนำการเปิดเผยที่สดใหม่เยอะแยะมา that if you are not ready to move with God, และถ้าคุณไม่พร้อมจะเคลื่อนไปกับพระเจ้า you will miss Him. คุณจะพลาดครับ You will be like the 5 virgins that were not ready. คุณจะเป็นเหมือนกับหญิง5 คนนั้นซึ่งไม่พร้อม They were busy trying to buy more oil. ตอนนั้นก็พยายามที่จะวิ่งไปหาซื้อน้ำมันใช่ไหมแต่ไม่พร้อมไม่ทันแล้ว But while they were out shopping for oil, ในขณะที่พวกเขากำลังออกไปซื้อน้ำมัน the bridegroom came. เจ้าบ่าวก็มา It was too late. สายไปแล้ว And I believe that God is moving so fast right now แล้วผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้พระเจ้าเคลื่อนไหวเร็วมาก that if you are not ready to get up and run, ถ้าคุณไม่พร้อมจะลุกขึ้นแล้ววิ่ง if you are not ready to be uncomfortable, ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะรู้สึกไม่สะดวกสบาย if you're not ready to have God stretch you, ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะให้พระเจ้ายืดคุณออก you're going to have a very hard time following Him คุณจะรู้สึกยากมากที่จะติดตามพระองค์ because God sees where He's taking us. เพราะว่าจริงๆพระเจ้าเห็นแล้วว่ากำลังพาเราไปที่ไหน There's a verse in the book of Jeremiah ในพระคัมภีร์เยเรมี where God asks a question of the people. พระเจ้ากำลังถามคำถามกับประชากร And God says to them, แล้วก็จะพูดว่า if you cannot keep up with the foot soldiers, ถ้าคุณไม่สามารถวิ่งแข่งกับทหาร what will you do when the horsemen come? แล้วถ้าสมมุติว่ามีพลทหารมาคุณจะทำยังไง God was revealing that there was going to be an acceleration, พระเจ้ากำลังเปิดเผยว่าจะมีการเร่งความเร็ว that the battle was going to get bigger, ว่าสงครามนั้นจะใหญ่ขึ้น and we need to be ready. แล้วเราต้องเตรียมพร้อม So I think I want to talk to you a little bit tonight ผมคิดว่าค่ำคืนนี้อยากจะพูดกับคุณบางอย่าง about being ready. เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อม Yeah. And we never know exactly what to do to be ready. จริงๆเราก็ไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงถึงจะพร้อมนะ But we know that we need to be ready. แต่เรารู้ว่าเราต้องพร้อม You need, instead of leaning back, แทนที่จะพิงหลัง you need to be leaning forward. คุณจำเป็นต้องเรียกว่าอะไรนะ Saying, God, ก้มมาข้างหน้าโอเค โน้มตัว โน้มตัวมาข้างหน้า yes ถูกต้องโน้มตัวมาข้างหน้า God, I am hungry. พระเจ้าฉันหิว I know there's more. รู้ว่ามีมากกว่านี้อีก We sang a song tonight. คืนนี้เราร้องเพลง We asked God เราขอพระเจ้า to put a fire inside of us. บอกพระเจ้าว่าใส่ไฟอยู่ในชีวิตของเรา Oh, a dangerous prayer. โอ้นั่นเป็นคำอธิษฐานที่อันตรายมาก Put a fire in me that I cannot control. พอพระเจ้าใส่ไฟอยู่ในชีวิตของฉันเรื่องการควบคุมไม่ได้ Because there's more of you. เพราะว่ามีสำหรับเรามีมากกว่านั้นอีกโอเคมีมากกว่านั้นอีก Yeah, that's a dangerous prayer. นั่นเป็นคำอธิษฐานที่อันตราย Because God might put a fire in you เพราะว่าพระเจ้าอาจจะใส่ไฟไว้อยู่ในคุณ and burn you up. แล้วก็เผาคุณเลย Wow. ว้าว Because God's plan is to be a consuming fire. เพราะว่าแผนการของพระเจ้าคือพระองค์จะเป็นเพลิงที่เผาผลาญ God's plan is to take over all of you. พระเจ้าแผนการของพระเจ้าก็คือเพื่อที่จะเอาพวกคุณทั้งหมดเป็นของพระองค์เลย To fully possess you ครอบครองคุณทั้งหมด and then take you with Him. แล้วก็พาคุณไปกับพระองค์ And He wants to bring you from glory to glory. แล้วพระองค์ต้องการพาคุณจากพระสิริไปสู่อีกพระสิริหนึ่ง
So one of the things that we need to do to get ready สิ่งที่เราต้องทำเพื่อจะพร้อม is we need to be hungry. ก็คือเราต้องหิวครับ There's more. มีมากกว่านั้นอีก There's more. มีมากกว่านั้นอีก I must have more. โอ้ฉันอยากได้มากกว่านั้นอีก I will never be satisfied with what I have. อ๋อผมไม่มีทางที่จะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว And so I will never be satisfied with what I have. อ๋อฉะนั้นผมจะไม่มีทางพอใจกับสิ่งที่ผมมีอยู่แล้ว Because if there's more of God that I can have in this lifetime, เพราะว่าถ้าในชีวิตนี้ผมสามารถได้รับบางอย่างจากพระเจ้าที่เป็นของพระเจ้ามองมากขึ้น if there's more of Him to understand, ถ้าผมสามารถเข้าใจพระองค์มากขึ้น if there's more of Him to experience, ถ้าผมสามารถมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้น if there are new things with God that I have never experienced yet, แล้วถ้ามีสิ่งใหม่จากพระเจ้าที่ผมยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน then I can never be satisfied. ผมก็ไม่มีทางที่จะพอใจ I must press forward. ผมจำเป็นต้องไปต่อให้ได้มา I'm going to leave things behind me, ผมจะทิ้งสิ่งต่างๆไว้ข้างหลัง and I'm going to be pushing forward. แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าพยายาม And you live with a tension inside of you. แล้วถ้าคุณเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยการมีความตึงเครียดอยู่ในตัวคุณ You, on the one hand, you are happy for what God has been doing. ด้านหนึ่งคุณก็รู้สึกพอใจนะกับสิ่งที่พระเจ้าทำอยู่ You enjoy the things that God is doing in your midst right now. แล้วคุณก็รู้สึกดีกับสิ่งที่พระเจ้าทำงานอยู่ท่ามกลางคุณในเวลานี้ But you know there's more. แต่คุณรู้มันมีมากกว่านั้นอีก And so you always are leaving what you have to go for more. ฉะนั้นคุณก็ทิ้งสิ่งที่คุณมีอยู่เพื่อจะได้มากขึ้น I'm going from glory to glory. แล้วก็ไปจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่ง And as long as there is more glory for me to experience, ถ้ายังมีพระสิริมากขึ้นกว่านี้อีกเพื่อผมจะมีประสบการณ์ as long as there are more things about the Lord that I can come to understand, ถ้ามีสิ่งเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าที่ผมสามารถเข้าใจได้มากกว่านี้อีก if there's more of His heaven that I can experience here in the earth, ถ้ามีบางอย่างเกี่ยวกับสวรรค์ซึ่งผมสามารถมีประสบการณ์ในโลกในเวลานี้ if there are greater works of Jesus that I've not yet done, ถ้ามีกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระเยซูซึ่งผมไม่เคยได้ทำมาก่อน then I will never be ผ satisfied มจะไม่มีทางพอใจ because I'm pushing forward, ผมก็โน้มตัวไปข้างหน้าพยายามมากขึ้น because I know that my God has a very big plan. เพราะว่าผมรู้ว่าพระเจ้าของผมมีแผนการที่ยิ่งใหญ่ Yes. ใช่ And most of us have a problem. พวกเราส่วนใหญ่มีปัญหา Our understanding of God is too small. ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระเจ้านั้นเล็กเกินไป Our understanding of His plan is too small. แผนงานความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการของพระเจ้าส่วนใหญ่เล็กเกินไป And our understanding of who we are is too small. แล้วความเข้าใจเกี่ยวกับว่าเราเป็นใครเล็กเกินไป I do not yet see myself the way God sees me. ผมยังไม่ได้เห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้ามองเห็นผมเลยนะ So there are two big questions. ดังนั้นมีคำถามที่ใหญ่อยู่2ข้อ Who do I say God is to me? ผมพูดว่าพระเจ้าเป็นใครสำหรับผม And who do I say I am to God? แล้วก็ผมพูดว่าผมเป็นใครต่อพระเจ้า How does He see me? พระเจ้ามองเห็นผมยังไง And if God shows you who you really are, แล้วถ้าพระเจ้าเลือกคุณอย่างที่คุณเป็น it will surprise you. ถ้าพระเจ้าสำแดงให้คุณเห็นว่าคุณเป็นใครจริงๆคุณจะแปลกใจ It's bigger than you imagine. ใหญ่กว่าสิ่งที่คุณจะจินตนาการได้ Much bigger. ใหญ่กว่ามากๆโอเค Our enemy, Satan, ศัตรูของเราซาตาน he is working very hard to get you and I to agree with him, ทำงานหนักมากเพื่อจะให้คุณและผมเห็นด้วยกับมัน to believe the worst about us, เพื่อจะเชื่อว่าเรามันเลวร้ายเล็กน้อยโอเค that we are just a problem. ก็เชื่อว่าเรามันตัวปัญหา But God wants me to believe that I am a promise. แต่พระเจ้าต้องการให้พวกเราเชื่อว่าเราไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นคำสัญญาเป็นคำตอบโอเค I am not a problem, I am a promise. ฉันไม่ใช่ปัญหาฉันเป็นคำตอบ I am God's answer for the world. ฉันเป็นคำตอบของพระเจ้าที่มีต่อโลกนี้ Because now I am in Christ. เพราะว่าจริงๆตอนนี้ฉันอยู่ในพระคริสต์ Jesus is the answer. พระเยซูเป็นคำตอบ But when I was born again, แต่เมื่อผมบังเกิดใหม่ I was placed into Christ. ฉันถูกวางในพระคริสต์
And He is the answer. และพระองค์เป็นคำตอบ Wow. ว้าว So what does that mean about me? ดังนั้นหมายความว่าอะไรสำหรับผม I am the answer. ผมเป็นคำตอบ But I will never be the answer if I don't believe that I am. แต่ผมจะไม่มีทางเป็นคำตอบถ้าผมไม่เคยเชื่อเลยว่าผมเป็นคำตอบ I'll never do any great things with God and for God. ผมจะไม่เคยทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กับพระเจ้าและเพื่อพระเจ้าเลย If I don't understand who He made me to be. ถ้าผมไม่เคยเข้าใจว่าพระเจ้าสร้างผมให้เป็นใครจริง But if God can show me who I really am, แต่ถ้าพระเจ้าสำแดงให้ผมรู้จริงว่าผมเป็นใครจริง then I will begin to live differently. ผมก็จะเริ่มดำเนินชีวิตแตกต่างจากเดิม I will have a new boldness on my life. ผมก็จะเริ่มต้นมีความกล้าหาญในระดับหนึ่ง I will have a new confidence. ก็จะมีความมั่นใจ I will begin to believe that nothing is impossible. ผมก็จะเริ่มต้นเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ There's an amazing verse in the Bible. มีคำสัญญาเยอะแยะในพระคำของพระเจ้า In Ephesians 1. ในเอเฟซัสบทที่ And it says that we, the church, 1คัมภีร์เอเฟซัสพูดว่าเราคริสตจักร we who have been born again, เราผู้ที่บังเกิดใหม่ it says that we are the fullness of Him who fills all in all in the earth. พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นความเต็มล้นของพระองค์ผู้ทรงเติมทุกอย่างในโลกให้เต็ม He is the head, พระองค์เป็นศีรษะ and all things have been placed under His feet. แล้วทุกอย่างถูกเติมให้เต็มใต้พระบาทของพระองค์ He is seated at the throne พระองค์ครอบครองอยู่ที่บัลลังก์ with the Father. กับพระบิดา All authority has been given to Him. สิทธิอำนาจทั้งหมดถูกมอบให้กับพระองค์ All power is His, ฤทธิอำนาจทั้งหมดถูกมอบให้กับพระองค์ and He is the head. แล้วพระองค์เป็นศีรษะ But we are His body. แต่เราเป็นพระกายของพระองค์ Whoa. โอ้ He is the fullness of all things. พระองค์เป็นความเต็มล้นของทุกสิ่งความบริบูรณ์ของทุกสิ่ง But we are His body. แต่เราเป็นพระกายของพระองค์ And so the Apostle Paul teaches ฉะนั้นอัครทูตเปาโลสอนเรา that you and I are the fullness of Jesus ฉะนั้นคุณและผมเป็นความเต็มบริบูรณ์ของพระเยซู in the earth. ในโลกนี้ว้าว When I read that, เมื่อผมอ่านนี้ I said, no way, ผมบอก that's too big. เป็นไปไม่ได้ใหญ่เกิน Me? ฉันเนี่ยนะ The fullness of Jesus? ความเต็มบริบูรณ์ของพระเยซู But it's written. แต่ว่าเขียนไว้อย่างนั้นนี่ Yeah. ใช่ That's one of the reasons that God gave us the Holy Spirit. นั่นเป็นสาเหตุที่พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา That I might become the temple of the Holy เพื่อ Spirit. ในที่สุดแล้วผมจะกลายเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ That all the fullness of God might dwell in เพื่อ me. ในที่สุดแล้วความบริบูรณ์ทั้งหมดของพระเจ้าจะอยู่ในฉัน That all the kingdom of God would be inside of เพื่อ me. แผ่นดินของพระเจ้าทั้งหมดจะอยู่ภายในผม Wow. ว้าว What happened to us when we were born again? อะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเมื่อเราบังเกิดใหม่ The Bible tells us that we died with Christ. พระคัมภีร์บอกว่าเราตายร่วมกับพระคริสต์ But then we were raised up with Him. แต่ว่าเราถูกยกขึ้นให้มีชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ But it didn't stop there. แต่ไม่ได้อยู่แค่นั้น We were also raised up and seated with Him in the heavenly เราถูก places. ยกขึ้นแล้วนั่งร่วมกันกับพระคริสต์ในบัลลังก์ในสวรรค์ I live up there. ผมดำรงชีวิตอยู่ที่นั่น I'm seated with Christ. ผมนั่งอยู่กับพระคริสต์ Where is Christ seated? พระคริสต์นั่งอยู่ที่ไหนเนี่ย At the throne of His Father. โอ้อยู่ที่บัลลังก์ของพระบิดา Wow. ว้าว ฮะไปไงเนี่ยฮะ What is God trying to do? พระเจ้ากำลังพยายามทำอะไรอยู่หรอ He's trying to multiply the ministry of Jesus พระเจ้า in us. พยายามที่จะทวีคูณพันธกิจของพระเยซูในเรา If you spend time in the heavens, ถ้าคุณใช้เวลาในสวรรค์
If you understand that is where God has placed you. ถ้าคุณเข้าใจว่านั่นเป็นวิธีที่พระเจ้าวางคุณไว้ If you understand that you live with an open heaven over you. ถ้าคุณรู้ว่าคุณดำเนินชีวิตโดยมีสวรรค์เปิดอยู่เหนือคุณ That angels are ascending and descending on your life. แล้วก็ทูตสวรรค์ขึ้นลงอยู่เหนือชีวิตของคุณ And that God is believing something amazing about you. นั่นหมายถึงว่าพระเจ้าเชื่อบางอย่างที่อัศจรรย์ในชีวิตของคุณ And you begin to believe it. แล้วคุณเริ่มต้นเชื่อ Your life will become so powerful. ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ Your thoughts will become much bigger. ความคิดของคุณจะใหญ่กว่านี้มาก You will begin to dream the dreams of God. คุณจะเริ่มต้นฝันความฝันของพระเจ้า How many of you want to think God's thoughts? ใครบ้างอยากจะคิดความคิดเดียวกับพระเจ้า Oh. The world belongs to us. โลกนี้เป็นของเรา It never belonged to Satan. โลกนี้ไม่เคยเป็นของซาตาน It now belongs to ตอน us. นี้เป็นของเรา When Jesus came, เมื่อพระเยซูเสด็จมา He destroyed the works of the devil. พระองค์ทำลายงานของซาตาน He took the keys from him แล้วก็เอากุญแจมาจากมัน and He gave them back to us. แล้วก็ให้คืนกับเรา When you were born again, เมื่อคุณบังเกิดใหม่ you were born from above. คุณบังเกิดจากเบื้องบน You received the very nature of God. คุณได้รับธรรมชาติของพระเจ้าในตัวของคุณ You were made alive together with Christ. คุณถูกทำให้มีชีวิตร่วมกันกับพระคริสต์ Wow. And now, และเดี๋ยวนี้ all the kingdom is inside of me แผ่นดินของพระเจ้าทั้งหมดอยู่ในฉัน because I am in Christ. เพราะว่าฉันอยู่ในพระคริสต์ Wow. ว้าว When I began to think about these things, เมื่อผมเริ่มต้นคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ I realized that being a Christian ผมรู้ว่าการเป็นคริสเตียน is an amazing thing. เป็นเรื่องที่อัศจรรย์วันเดอร์ฟูลตูก็งง You and I are the answer. คุณและผมเป็นคำตอบ We are world changers. เราเป็นคนที่เป็นนักเปลี่ยนโลก Everywhere I walk, ทุกที่ที่ผมเดินไป I carry all of the kingdom inside of me. ผมแบกทุกอย่างของแผ่นดินสวรรค์ในตัวผม My feet may be on the ground, พื้นอาจจะเท้าอาจจะแตะพื้นอยู่ but I am seated in the heavens. แต่จริงๆเรานั่งอยู่ในสวรรค์ครับ And if I can learn to look from heaven toward the earth, และถ้าผมเรียนรู้วิธีที่จะมองจากสวรรค์ลงมา to see what God sees, แล้วก็เห็นแบบเดียวกันกับที่พระเจ้าเห็น to think what God thinks, แล้วคิดแบบที่พระเจ้าคิด to say what God แล้วพูด says, แบบที่พระเจ้าพูด it will be powerful. นั่นจะเต็มไปด้วยฤทธานุภาพ You and I have a big assignment. จริงๆคุณและผมมีการบ้านที่ใหญ่ที่พระเจ้ามอบหมายมีงานที่ได้รับมอบหมายใหญ่มาก Do you know why this church is here? คุณรู้ไหมว่าทำไมคริสตจักรอยู่ที่นี่ To reveal God's glory. ที่จะเพื่อจะเปิดเผยพระสิริของพระเจ้า You are here คุณอยู่ที่นี่ so that you can show everybody else เพื่อคุณจะสามารถแสดงให้ทุกคนเห็น what God is like. พระเจ้าเป็นยังไงโอเค That He's real. ว่าเราทำให้เขารู้ว่าพระเจ้าจริงนะมีจริง That His heaven is real. แล้วสวรรค์ก็เป็นเรื่องจริง We get to reveal heaven เรามีหน้าที่จะเปิดเผยสวรรค์ให้รู้จัก because we carry heaven right here. เพราะว่าเราแบกสวรรค์ไว้ที่นี่ว้าว I believe that one of the reasons Jesus came as a man, ผมเชื่อว่าเหตุผลอันหนึ่งที่พระเยซูเสด็จมาเป็นมนุษย์ He was fully God, เพราะจริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้า 100% but He came to earth and He took on human flesh, พระองค์เสด็จมาแล้วก็สวมใส่สภาพของมนุษย์ and He became just like us, แล้วก็มาเป็นมนุษย์เหมือนเรา so that He could show us เพื่อพระองค์จะแสดงให้เรารู้ว่า how to be a human, how to be man or woman, พระองค์แสดงให้เรารู้ว่าจะเป็นมนุษย์ยังไง full of God, ที่เต็มไปด้วยพระเจ้า and what it looks like. แล้วมันเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนั้น And Jesus showed us what it looked like. แล้วจริงๆพระเยซูแสดงให้เรารู้ให้เห็นว่าเป็นยังไงโอเค Did it look powerful? มันจะเต็มไปด้วยฤทธานุภาพ Everywhere He goes, heaven is happening. พระองค์เสด็จไปที่ไหนก็ตามสวรรค์อยู่ที่นั่นแหละ The
Everywhere Jesus goes, the devil's works are destroyed. พระเยซูเสด็จไปที่ไหนการงานของซาตานถูกทำลายหมด ว้าว And Jesus came to show us what we could look like. แล้วจริงๆพระเยซูมาเพื่อจะทำให้เรารู้ว่าเราควรสามารถเป็นยังไงโอเค And so Jesus died and was raised from the dead. และพระเยซูก็ตายแล้วถูกทำให้ฟื้นขึ้นจากความตาย He did that for us พระองค์ทำสิ่งนั้นเพื่อเรา because we could not do it ourselves. เพราะว่าเราทำเองไม่ได้ And then Jesus went back into heaven แล้วพระเยซูเสด็จกลับไปที่สวรรค์ so that he could then send the Holy Spirit เพื่อพระองค์จะส่งพระวิญญาณลงมา so that everyone who believes เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อ would receive the Spirit จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้แหละ and be born again, และบังเกิดใหม่ become a brand new แล้ว creation ก็กลายเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ so that you would be placed into heaven เพื่อคุณจะถูกใส่ไว้ที่สวรรค์ and you become a carrier of heaven แล้วคุณกลายเป็นผู้ที่แบกสวรรค์ไปด้วย with all heavenly authority and power แล้วก็ด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจทั้งหมดของสวรรค์ในคุณ so that everywhere you go แล้วฉะนั้นไม่ว่าคุณไปที่ไหนก็ตาม you have the potential of releasing heaven คุณก็มีศักยภาพที่จะปลดปล่อยสวรรค์ and you can operate under the power of the Holy Spirit แล้วคุณสามารถที่จะทำงานภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ and the fruit of the Spirit is flowing out of your life แล้วก็ผลของพระวิญญาณไหลมาจากชีวิตของคุณ you know what the fruit of the Spirit shows us the fruit of the Spirit shows us what God is like จริงๆคุณรู้ไหมว่าผลของพระวิญญาณแสดงอะไรผลของพระวิญญาณแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร when you have the fruit of the Spirit เมื่อคุณมีผลของพระวิญญาณ you are displaying to the world what God is like คุณกำลังแสดงให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรโอเค ว้าว and when you have the gifts of the Spirit แล้วเมื่อคุณมีของประทานของพระวิญญาณ and you operate in those gifts แล้วคุณใช้ของประทานเหล่านั้น you're showing the world what God can do แล้วคุณกำลังแสดงให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าทำอะไรได้บ้าง every person in this city ทุกคนในเมืองนี้ needs to know what God is like จำเป็นต้องรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไง and they need to know what He can do และจำเป็นต้องรู้ว่าพระเจ้าทำอะไรได้บ้าง is that true จริงไหม you are looking at me like what is he talking about คุณกำลังมองผมบอกจางแอบมัว you see that is revealing His glory นั่นคือการเปิดเผยพระสิริของพระองค์ The Bible says that the God of this world, Satan, has blinded the eyes of the unbelieving. พระคัมภีร์บอกว่าพระของโลกนี้คือซาตานเนี่ยทำให้ตาของคนในโลกนี้มืดบอด Why has he blinded their eyes? มันทำให้ตาของคนมืดบอดทำไม So they would not see who God is. เพื่อคนจะไม่สามารถเห็นว่าพระเจ้าคือใคร They would not see His glory. เพื่อจะไม่สามารถเห็นพระสิริของพระเจ้า Because if they would see His glory, เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเห็นพระสิริของพระเจ้า they would believe in Him เขาจะเชื่อในพระองค์ and they would want Him. และจะต้องการพระองค์ So if all of the non-believers in the Kansi Tamarat are blind, ถ้าคนทุกคนในนครศรีธรรมราชตาบอด and they cannot see the glory of God, และไม่สามารถเห็นพระสิริของพระเจ้า how will they see it? เขาจะเห็นมันได้ยังไงเขาจะเห็นพระสิริของพระเจ้าได้ยังไง Through you. ผ่านทางพวกคุณ You carry the glory. คุณแบกพระสิริของพระเจ้าไป You have the Spirit of God. คุณมีพระวิญญาณของพระเจ้า You have the fruit of the Spirit. คุณมีผลของพระวิญญาณ What is the fruit? ผลคืออะไร Love. ความรัก Is God love? ความรักของพระเจ้า Oh. โอ้ Joy. ความชื่นชมยินดี Is God joyful? พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชื่นชมยินดีไหม Do you know that God is the most joyful being in all existence? คุณรู้ไหมพระเจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชื่นบานที่สุดในจักรวาล Wow. ว้าว See, if you have the Spirit, ถ้าคุณมีพระวิญญาณ you have access to all the joy of God. คุณสามารถเข้าไปถึงความชื่นบานทั้งหมดของพระเจ้า You have access to all the love of God. คุณสามารถเข้าไปถึงความรักของพระเจ้าทุกแบบทุกขนาดทุก Yeah. How about peace? และสันติสุขนะ I can receive the peace of God. ผมสามารถได้รับสันติสุขของพระเจ้า Wow. ว้าว The world needs peace. โลกนี้ต้องการสันติสุข Patience. ความอดทนความอดกลั้นใจ Gentleness. ความอ่อนสุภาพ
self-control. การรู้จักครับตน All of these things that God is like. นี่แหละเป็นลักษณะว่าพระเจ้าคล้ายแบบนี้เป็นลักษณะของพระ When เจ้า I receive the Holy Spirit, เมื่อผมได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ the very nature of God can become my nature. ธรรมชาติของพระเจ้าสามารถกลายเป็นธรรมชาติของผม Wow. And people see you. แล้วเมื่อคนเห็นคุณ They experience relationship with you. เมื่อเขามีประสบการณ์กับคุณ And they experience God. เขาก็มีประสบการณ์กับพระเจ้า And their eyes are open. และตาของเขาก็เปิด But what about the gifts of the Spirit? และของประทานของประทานพระวิญญาณ Wow. You operate in the gifts of the Spirit. You are displaying the ability of God. เมื่อคุณใช้ของประทานของพระวิญญาณคุณกำลังแสดงให้คนเห็นถึงความสามารถของพระเจ้า You display the wisdom of God. คุณแสดงให้คนเห็นถึงสติปัญญาของพระเจ้า The knowledge of God. ความรู้ของพระเจ้า The power of God. ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า All of these supernatural abilities. ความสามารถเหนือธรรมชาติเหล่านี้ทุกอัน They don't belong to you. ไม่ได้เป็นของคุณ They do not originate with you. หมายถึงว่าไม่ได้เริ่มต้นออกมาจากคุณเอง They belong to God. เป็นของพระเจ้า But now you have been placed into God. แต่ตอนนี้คุณถูกวางไว้ในพระเจ้า So now they can flow out of you. ฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยสามารถไหลออกมาจากชีวิตของคุณ And non-believers here in this city, they watch you live supernaturally. แล้วคนที่ไม่เป็นคริสเตียนในเมืองนี้มองเห็นคุณดำรงชีวิตแบบเหนือธรรมชาติ Maybe you tell them something about them that you couldn't know. จริงๆแล้วหรือเช่นคุณบอกเขาบางอย่างซึ่งคุณไม่สามารถรู้ด้วยตัวเองโอเคบอกเขาบางอย่าง You prophesy to them. คุณเผยกระดาษใส่เขา Or you heal them. หรือว่าคุณรักษาโรคเขา Or you do some other miracle where you bring heaven to earth. หรือคุณทำการอัศจรรย์อย่างอื่นซึ่งคุณดึงสวรรค์ลงมาสู่โลกนี้ And they see this. แล้วเขาเห็น What happens? เกิดอะไรขึ้น The glory of God is revealed. พระสิริของพระเจ้าได้รับการเปิดเผย Wow. ว้าว So you become a living experience for other people to know what God is like and what He can do. จริงๆคุณก็กลายเป็นประสบการณ์ที่มีชีวิตที่คนอื่นสามารถรู้ว่าพระเจ้าเป็นใครและทำอะไรได้บ้าง And there's not just one of you. แล้วไม่ใช่แค่คนเดียว There's a whole church. ทั้งหมดเลยทั้งคริสตจักร A few years ago, 2-3 ปีที่แล้ว God gave me a vision of something. พระเจ้าให้นิมิตอย่างหนึ่งกับผม I was out taking a walk and praying, ผมเดินอธิษฐานอยู่ and I was talking to God about many things, แล้วผมพูดกับพระเจ้าหลายเรื่อง and I was also trying to listen for His voice. แล้วก็พยายามฟังด้วยว่าพระองค์กำลังพูดอะไร And suddenly He said something to me, แล้วทันทีทันใดนั้นพระองค์พูดบางอย่างกับผม and it changed my life. ซึ่งเปลี่ยนชีวิตของผม He said this very simple thing to me. พระองค์พูดบางอย่างง่ายๆกับผม He said to me, a place, พระองค์พูดว่าสถานที่ a place, สถานที่ a people, คน and their God. และพระเจ้าของเขา A place, สถานที่ a people, คน and their God. และพระเจ้าของเขา And I heard those words. แล้วผมได้ยินถ้อยคำเหล่านั้น Fresh power. Oh yeah, of course. I heard those words from God. ผมได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นจากพระเจ้า And I said, what does that mean? ผมบอกหมายความว่าไงครับพระเจ้า What are you telling me? ผมบอกอะไรอยู่เหรอครับ And God began to explain it to me. แล้วพระเจ้าเริ่มต้นอธิบายให้ผมฟัง And this is what He told me. และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกผม He said, I am looking for a place in the earth. ผมบอกว่าเราหมายถึงพระเจ้านะกำลังมองหาสถานที่ในโลก I'm looking for places in the earth. เรากำลังมองหาสถานที่ในโลก That means a geographical place. หมายถึงสถานที่ในภูมิศาสตร์นี่แหละ Where there is a people เป็นที่ที่มีคน who know me. ผู้ที่รู้จักเรา And because of their relationship with me, และเนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับเรา they bring heaven down. พวกเขาเอาสวรรค์ลงมา And it changes the place in which they live. แล้วก็มันจะเปลี่ยนที่ที่เขาอยู่ And when other people see what happens with
in that place, แล้วเมื่อคนมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่นั้น God is revealed, พระเจ้าได้รับการเปิดเผย and people are drawn toward Him. และคนก็ถูกดึงดูดเข้าหาพระองค์ This was God's plan for Israel. นี่คือแผนการของพระเจ้าสำหรับอิสราเอล God called Abraham พระเจ้าเรียกอับราฮัม and said, I'm going to bring forth a people from you. บอกว่าเราจะทำให้จากเจ้ามีประชากรออกมา But God told Abraham that this is going to happen in a place. พระเจ้าบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในสถานที่หนึ่ง So He told Abraham to go to the place. แล้วพระเจ้าก็บอกว่าให้ไปที่นั่น And it was the land of Canaan. นั่นเป็นแผ่นดินคานาอัน And He told Abraham, everywhere you put your feet, แล้วพระองค์บอกกับอับราฮัมว่าไม่ว่าเท้าของเจ้าแตะที่ไหน I'm going to give it to you. เราจะมอบให้เจ้า This will be your place. นี่จะเป็นสถานที่ของเจ้า This will be for you and your people. นี่จะเป็นของเจ้าและลูกหลานเจ้า And in that place, และในที่นั้น you and I will have covenant relationship. เจ้ากับเราจะมีความสัมพันธ์ในพันธสัญญา And all of my promises will be fulfilled in your life, แล้วคำสัญญาของเราทั้งหมดจะสำเร็จในชีวิตของเจ้า in that land. ในแผ่นดินนั้น And now the land is called Israel. และตอนนี้แผ่นดินนั้นถูกเรียกว่าอิสราเอล It is the land of promise. เป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาพระสัญญา But Israel, the place, แต่อิสราเอลในสถานที่นั้น Let's anointing now. Yes. the place of Israel, the land, แผ่นดินอิสราเอล is nothing จริงๆแล้วไม่มีอะไร without the people of God. ถ้าไม่มีคนของพระเจ้าอยู่ที่นั่น It's just another place. ก็เป็นแค่อีกสถานที่แค่นั้นเอง It's just dirt. ก็เป็นแค่ดินฝุ่นโอเคเหมือนกัน But when God chooses a place แต่เมื่อพระเจ้าเลือกสถานที่หนึ่ง and He brings in His chosen people, แล้วพระองค์นำคนที่เลือกสรรของพระองค์มา and those people worship Him, และคนของพระองค์นมัสการพระองค์ and they believe Him, และเชื่อในพระองค์ and they welcome His glory, แล้วก็ยินดีต้อนรับพระสิริของพระองค์ and God comes and dwells among แล้วพ them, ระเจ้าก็เสด็จมาดำรงอยู่ท่ามกลางพวกเขา and the things of heaven begin to start happening in that แล้วก็ place. สิ่งต่างๆในสวรรค์ก็เริ่มเกิดขึ้นในสถานที่นั้น Then that place begins to change. และที่นั้นก็เริ่มถูกเปลี่ยน That place starts to look like heaven, และที่นั้นก็เริ่มเหมือนสวรรค์ and the people begin to look like the people of และ God. คนก็เริ่มต้นถูกเปลี่ยนเหมือนคนของพระเจ้า And now there is something to be seen. และตอนนี้มีบางอย่างที่ถูกสำแดงให้เห็น Other people see that place. คนเห็นที่นั้น And when they look at the people, แล้วเมื่อเขามองเห็นคนมองดูที่คน they see their God. เขาเห็นพระเจ้าของคนเหล่านั้น This is God's plan. นี่คือแผนของพระเจ้าของพระเจ้า God's plan is to have a people, แผนการของพระเจ้าคือมีกลุ่มคน and His promise has always been, I will dwell in their midst. และคำสัญญาก็จะอยู่อย่างนี้เสมอว่าเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขา They will be my people. พวกเขาจะเป็นประชากรของเรา I will be their God, เราจะเป็นพระเจ้าของเขา and I will dwell among them, และเราจะอยู่ท่ามกลางเขา and I will bring my blessing. และเราจะเอาพระพรของเราลงมา I'll bring my favor. แล้วเราจะนำความโปรดปรานของเราลงมา I'll bring my peace. แล้วเราจะนำสันติสุขของเราลงมา I will release heaven on earth in the midst of that people. และเราจะปลดปล่อยสวรรค์บนโลกท่ามกลางคนเหล่านี้ But it's going to happen where they live. แต่มันจะเกิดขึ้นในที่ที่พวกเขาอยู่ And in that place in the earth where they live, และในสถานที่นั้นในโลกซึ่งพวกเขาดำรงชีวิตอยู่ the glory of the Lord is established, พระสิริของพระเจ้าได้รับการสถาปนาไว้ and God is able to be seen. และพระเจ้าสามารถถูกมองเห็น I don't know if you understand that. ผมไม่รู้ว่าคุณเข้าใจไหม I'm trying to create a picture for you. ผมกำลังพยายามให้คุณเห็นภาพ So I have a dream ผมมีความฝัน where I live in Montana, ที่ผมอยู่ที่มอนทานา in my city. ในเมืองของผม I am claiming that place. ผมกำลังเตรียมสถานที่นั้น I am claiming our city ผมกำลังอ้างเมืองนั้นโอเคเคลมอ้าง as the city of God. อ้างเมืองนั้นว่าเป็นเมืองของพระเจ้า I have told my people at my church, ผมบอกสมาชิกในคริสตจักร I said, we all live here, บอกว่าเราทุกคนอยู่ที่นี่ and we are the church of God. แล้วเราเป็นคริสตจักรของพระเจ้า We all have the Holy Spirit. เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ We have an open heaven
over us. เรามีสวรรค์ที่เปิดอยู่เหนือเรา When we meet together เมื่อเรามาประชุมกัน and we worship เมื่อเรานมัสการ and we welcome the Lord, เมื่อเรายินดีต้อนรับพระองค์ He comes into our midst. แล้วพระองค์มาอยู่ท่ามกลางเรา And His glory and His power are displayed. และพระสิริและฤทธานุภาพของพระองค์ถูกสำแดงออก His presence comes down และการทรงสถิตของพระองค์ลงมา and we are filled up with Him. และเราถูกเติมให้เต็มด้วยพระองค์ And we have His word. แล้วเรามีพระคำของพระ We องค์ have His promises. แล้วเรามีคำสัญญาของพระองค์ And His blessing is over และ us. พระพรของพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา And we live here in this place. แล้วเราอยู่ที่นี่ในสถานที่นี้ We are going to be the people of God. เราจะกลายเป็นประชากรของพระเจ้า And God will be in our midst, และพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเรา in our city. ในเมืองของเรา And He will be seen. และพระองค์จะถูกเห็น And I have a vision ผมมีนิมิต that our city, เมืองของเรา which is it's a small city, ซึ่งก็เป็นเมืองเล็ก but I believe that city can be possessed by God. ๆแต่ผมเชื่อว่าในเมืองนั้นสามารถถูกครอบครองโดยพระเจ้า God is looking for places where He can come and dwell in the land. พระเจ้ามองหาสถานที่ที่พระองค์สามารถมาและครอบครองในแผ่นดิน And everything in that place is blessed supernaturally. แล้วสถานที่นั้นจะถูกอวยพรเหนือธรรมชาติ And I want for God to become famous in my city. และผมต้องการให้พระเจ้ามีชื่อเสียงในเมืองของผม Because there are some people of God there. เพราะว่ามีคนของพระเจ้าอยู่ที่นั่น And God is moving in their midst. และพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเขา Things are happening in the midst of us that are unexplainable. แล้วก็มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ We are seeing so many miracles. เราเห็นการแสดงเยอะแยะ We are becoming famous in the hospital. เราเริ่มมีชื่อเสียงในโรงพยาบาลเริ่มดังในโรงพยาบาลเยอะ There are many doctors who know about our church. มีหมอหลายคนรู้เกี่ยวกับโบสถ์เรา Because the doctors are seeing so many miracles happening with their patients. เพราะว่าจริงๆหมอเห็นการอัศจรรย์หลายอย่างท่ามกลางคนไข้ Things that they cannot explain. สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ People who were supposed to be dead but now they're alive. คนที่จริงๆควรจะตายแต่ยังมีชีวิตอยู่ Why? ทำไม Because of a people เพราะว่าคน and their God. และพระเจ้าของเขา And we live in a place. แล้วก็อยู่ในที่หนึ่ง And in that place, และในที่นั้น God is being seen. พระเจ้าถูกมองเห็น We get to reveal Him. เรามีหน้าที่เปิดเผยพระองค์ให้คนรู้จัก And this is part of my dream for your city. นี่ก็เป็นความฝันของผมสำหรับเมืองคุณด้วย I think God has a plan for this city, very special plan. ผมเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนพิเศษสำหรับเมืองนี้ครับ I believe this city is like a spiritual gateway toผมเชื่อว่า your nation. เมืองนี้เป็นประตูฝ่ายวิญญาณสำหรับประเทศของคุณ Yeah. ใช่ And so Satan has tried to come. He's come in. I think I read that the first Buddhist missionaries came through this port into the nation. ผมอ่านพบว่าพุทธศาสนาเนี่ยมาทางประเทศไทยมาผ่านทางเมืองเนี้ยท่าเรือเมืองเนี้ยเป็นครั้งแรกก่อนที่จะเข้าไปสู่ประเทศไทยมาที่นี่นครศรีธรรมราช Yeah. Why did they come through here? ทำไมมาที่นี่ทำไมมาที่เมืองนี้ Because I believe there is a gate here. เพราะผมเชื่อว่าที่นี่มีประตูครับ Because it's not just about the land. เพราะมันไม่ใช่แค่แผ่นดิน It's also about the spirit. แต่เป็นเรื่องของวิญญาณBecause of the spirit realm. เป็นโลกฝ่ายวิญญาณ And Satan knows where all the gates are. ซาตานรู้ว่าประตูทุกที่อยู่ที่ไหน The gates were created by God. เพราะว่าประตูเหล่านี้จริงๆถูกสร้างโดยพระเจ้า Places where God intended for heaven to come to earth very easily. เป็นที่ที่พระเจ้าวางแผนว่าสวรรค์จะลงมาที่โลกง่ายมาก So Satan tries to take over the gates. ซาตานก็พยายามที่จะครอบครองประตูเหล่านั้น And so I believe I can't prove this in the Bible. เพราะผมไม่สามารถพิสูจน์กับคุณบอกคุณได้เพราะบิดนี่เป็นความเชื่อผม But I believe that Satan brought into this area Buddhism.
ผมเชื่อว่าซาตานได้พาเอาศาสนาพุทธมาผ่านประตูนี้แหละ And now you have, like, is this the oldest Buddhist temple in Thailand? แล้วก็ผมไม่แน่ใจที่นี่เป็นวัดเก่าที่สุดในประเทศไทยปะน่าจะใช่ไม่รู้ใช่มีลองดู I think I read that too, that this is the oldest one. จริงๆผมคิดว่าผมอ่านด้วยเขาอ่านเราไม่ได้อ่าน But I believe that เป็นไม่ได้ God intended for this city to belong to Him. ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้เมืองนี้เป็นของพระองค์ And the name of your city is very unusual. โอเคชื่อเมืองคุณอ่ะปกติมากไม่ปกติโอเค When I heard the name of your city, what it means, เมื่อผมได้ยินว่าเมืองคุณแปลว่าอะไรโอเค I almost fell over. เกือบจะลงเลยโอ้ I was like, what? อะไรนะ I said, that the name of your city tells you something. เพราะจริงๆแล้วชื่อเมืองคุณบอกอะไรบางอย่างคุณรู้ไหมเนี่ย The glory and righteousness of the King. กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยพระสิริและความชอบธรรม What is the glory and righteousness of the King about? พระสิริและความชอบธรรมของพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องอะไร That means come to our city where you can see the glory and righteousness of our King. มันหมายถึงว่ามาที่เมืองเราคุณสามารถเห็นพระสิริและความชอบธรรมของกษัตริย์ว้าว What if God, before He ever created the world, what if He dedicated this city to Himself? อะไรจะเกิดขึ้นถ้าก่อนที่พระเจ้าจะสร้างโลกนี้พระองค์เลือกเมืองนี้เป็นของพระองค์ That in His plan, this place was going to reveal His glory like almost no other place in the earth. ว่าพระเจ้าเลือกว่าที่นี่จะเปิดเผยพระสิริของพระเจ้ามากมายไม่เหมือนที่อื่นเลย And Satan is trying to stop it. แล้วซาตานก็พยายามหยุด So he brings in all of these other things. แล้วมันก็นำสิ่งต่างๆเข้ามา And even in the years that I have been coming, I got to watch Jatu Khan. แล้วก็ที่ผ่านมาก็ตอนที่ผมมาก็เห็นคุกกี้ดำกับตุกคามโอเค Cookie God. โอเค And I watched people, hundreds of thousands of people coming to the city. โอ้เห็นคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะโอเคมาที่เมืองนี้ Yeah, people coming from everywhere to this city. มาทุกที่เลยมาเมืองนี้ The airlines have to add more flights to get everybody in there. ก็คือเที่ยวบินเพิ่มมากมายโอเคเยอะแยะครับ And suddenly Nikansi Tamarat is famous. บุ๊บอยู่ดีๆก็ดังเลยเมืองนี้อย่างนี้ Come to Nikansi Tamarat so you can get the big powerful God, Jatu Khan. มาที่นครศรีธรรมราชแล้วคุณจะได้รับพระที่เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ You know what that was? คุณรู้ไหมว่านั่นคืออะไร That was a spiritual revival. นั่นเป็นการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณ But it was the wrong one. เป็นของปลอม It was Satan's revival. นั่นเป็นการฟื้นฟูของซาตาน But people are coming from everywhere คนมาจากทุกที่ to this city มาเมืองนี้ for the wrong God. มาหาพระเจ้าเทียมเท And when I watched all of these people coming to this city, เมื่อผมเห็นคนมาที่เมืองนี้ God spoke to me พระเจ้าพูดกับผม and He said, "Look what Satan can do. บอกดูดิว่าซาตานทำอะไรได้บ้าง Satan can bring the whole world to this city." ซาตานสามารถนำคนทั้งโลกมาที่เมืองนี้ And then God said this to me. แล้วพระเจ้าพูดอย่างนี้กับผม What do you think I can do? เจ้าคิดว่าเราทำอะไรได้บ้าง If Satan can bring the whole world to this city ถ้าซาตานสามารถนำทั้งเมืองมาที่ทั้งโลกมาที่เมืองนี้ for a false god, มาหาพระเทพเทพ because all these people think if we can have Jatu Khan, we can prosper and be healthy. โอ้ครับเพราะว่าคนเชื่อว่าถ้าเรามีจตุคามเราจะมั่งคั่งแล้วก็สุขภาพดี And it's a lie. แล้วมันเป็นการโกหก What will happen when the world discovers Jesus in this city? อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคนในโลกพบพระเยซูที่เมืองนี้
And they hear of power and miracles. แล้วเขาได้ยินถึงฤทธานุภาพการอัศจรรย์ The glory of God in this city. และพระสิริของพระเจ้าที่เมืองนี้ The glory and righteousness of the King is being seen here. แล้วก็พระสิริและความชอบธรรมของพระมหากษัตริย์ถูกเปิดเผยที่นี่ What if God has chosen this city for a big revival? อะไรจะเกิดขึ้นถ้าพระเจ้าเลือกเมืองนี้สำหรับการฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ With hundreds of thousands of people start coming to this แล้ว city คนเป็นแสนๆเริ่มต้นที่มาที่เมืองนี้ to get what you have. ที่จะมาเพื่อจะได้สิ่งที่คุณมี Is that possible? เป็นไปได้ไหม Oh no. โอ้เป็นไปไม่ได้ You don't understand. We are Saint Nacon โอ้ Church. คุณไม่เข้าใจเราเป็นแสงนครที่จะรู้ We're just this little people. โอ้เราเป็นคนเล็กๆกลุ่มเล็กๆyou know We're a little church. เราเป็นโบสถ์เล็กๆyou know Nobody likes us. โอ้ไม่มีใครชอบเราเลยเราเล็ก We are hiding in our building. ๆโอ้เราก็พยายามซ่อนตัวอยู่ในโบสถ์you know We can't change anything. โอ้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก But you are seated with Christ in the heavenly แต่ places. คุณครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในสวรรค์ You have received the Spirit of God without measure. คุณได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าอย่างไม่จำกัด All the promises of God are with you. พระสัญญาทุกข้ออยู่กับคุณ He has already glorified you. พระองค์เนี่ยยกคุณขึ้นสู่พระสิริเรียบร้อย Do you know the verse in Isaiah 55:5? คุณเคยได้ยินอิสยาห์บทที่55ข้อ5 Yes, it's God's laughing verse. นั่นเป็นข้อความผิดที่พระเจ้าหัวเราะอยู่ Isaiah 5:5. อิสยาห์บทที่55ข้อ You know what it says? 5รู้ไหมว่าเขียนไว้ไง I will quote it. โอเคอิสยาห์บทที่55ข้อ This is what God said to his people. นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับประชากรของพระองค์ He said, you will call a nation that does not know you. เจ้าจะเรียกประชาชาติซึ่งไม่รู้จักเจ้า No, he said, you will call a nation you do not know. เจ้าจะลองเรียกประชาชาติซึ่งเจ้าไม่รู้จัก และประชาชาติซึ่งไม่รู้จักเจ้าจะวิ่งมาหาเจ้า เหตุด้วยพระเจ้าของเจ้าและพระองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล เพราะพระองค์ทรงให้เจ้าได้รับเกียรติ Do you believe that? คุณเชื่อไหม You can call a nation that you don't know, คุณสามารถเรียกประชาชาติที่คุณไม่รู้จัก and that nation that does not know you will come running to you? แล้วประชาชาติที่ไม่รู้จักคุณจะวิ่งมาหาคุณ Running? วิ่ง You will call, คุณเรียก and they will come running? แล้วเขาวิ่งมาเลย Why would they do that? เขาทำอย่างนั้นทำไม Do you see the way God thinks? คุณเห็นวิธีที่พระเจ้าคิดป่ะ God thinks very big thoughts. คุณเห็นไหมว่าพระเจ้าคิดใหญ่มาก And we need to believe Him. แล้วเราจำเป็นต้องเชื่อพระองค์ We need to change the way we see ourselves. เราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีที่เรามองเห็นตัวเอง Is God telling the truth? สิ่งที่พระเจ้าพูดนี่จริงไหม You will call a nation you do not know, คุณจะเรียกประชาชาติที่คุณไม่รู้จัก and the nation will run to you? แล้วเขาจะวิ่งมาหาคุณ ว้าว Why? Why will that happen? มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะทำไมมันเกิดขึ้น Two reasons. 2 เหตุผล First one is because of God Himself. เหตุผลแรกเพราะพระเจ้าเองแหละ He is the Holy One of Israel. พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล This is what He's going to do นี่เป็นสิ่งที่พระองค์จะท by His power. ำโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ God can move anything. พระเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ He's got huge plans. พระองค์มีแผนการที่มหึมาใหญ่มาก These plans He made before He ever created this แล้ว world. แผนงานเนี่ยถูกคิดก่อนที่พระเจ้าจะสร้างโลกอีก Plans that are yet to be fulfilled. แผนซึ่งยังไม่สำเร็จแต่ต้องสำเร็จ And when God fulfills those plans, somebody is going to be alive on the earth when that happens. แล้วเมื่อพระเจ้าทำให้สำเร็จจะบางคนจะยังมีชีวิตอยู่ในโลกเห็นโอเค So God says, this nation will come running to you when you call.
พระเจ้าบอกว่าเมื่อเจ้าเรียกคนเหล่านั้นจะวิ่งหา because of him, เนื่องจากพระองค์ his power and his plans, แผนงานและฤทธานุภาพของพระองค์ and for another reason, และเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่ง because he has glorified you. เพราะว่าพระองค์ยกคุณขึ้นสู่พระสิริ God putting his glory on you, เพราะว่าวางพระสิริอยู่เหนือชีวิตของคุณ and his glory is seen in you. แล้วพระสิริของคุณถูกมองเห็นโอเคคนมองเห็นพระสิริ The reason they are going to come running เหตุผลที่พวกเขาจะวิ่งมาหาคุณ is because you have something they don't have. เพราะคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี You know God. คุณรู้จักพระเจ้า You know what he's like. คุณรู้ว่าพระองค์เป็นยังไง You know what he can do. พระองค์คุณรู้ว่าพระองค์ทำอะไรได้บ้าง You are the answer. คุณเป็นคำตอบ So they're going to run to you เขาจะวิ่งมาหาคุณ for the answer. เพื่อคำตอบ And I believe this city และผมเชื่อว่าเมืองนี้ is one of those places. คือหนึ่งในสถานที่เหล่านั้น And I believe this is why this church is here. แล้วผมเชื่อว่านี่เป็นสาเหตุที่คริสตจักรอยู่ที่นี่ And I believe it's why I'm here. Why I'm here. และนี่เป็นสาเหตุที่ผมอยู่ที่นี่ Because I said, God, why did you bring me here? พอผมถามพระเจ้าพระองค์พาผมมาที่นี่ทำไม I like Montana. ผมชอบมันพนามากกว่า I don't like airplanes. ผมไม่ชอบขึ้นเครื่องบิน Why do you make me come all the way, halfway around the world to come to Thailand? พาผมบินมาทั้งไกลทำไมมาที่นี่ทำไม And why did you bring me to the south of Thailand? แล้วพามาที่ใต้ทำไมเนี่ยผมไม่ชอบกินสตอ It's hot here, โอ้ที่นี่ร้อน and they have spicy food. โอ้อาหารก็เผ็ดอ่ะ And Nakansi Tamarat, นครศรีธรรมราช it's a small little city, เมืองเล็กๆจังนั้น not very important to ไม่ Thailand. เห็นสำคัญอะไรมากในประเทศไทยเนี่ย Why did you bring me here? พาผมมาที่นี่ทำไม But when I came, แต่เมื่อผมมา God began to reveal to me, พระเจ้าเริ่มเปิดเผยผม I have big plans for this city. ฉันมีแผนการใหญ่สำหรับเมืองนี้ This is the city of my righteousness and my glory. นี่เป็นเมืองเพื่อพระสิริและความชอบธรรมของฉัน You may be small. คุณอาจจะเล็ก You may not look very important. คุณอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ But tonight I watched you. แต่วันนี้ผมเตือนคุณ I watched you worship. วันนี้ขณะที่ผมเห็นคุณนมัสการ I watched you touching the glory. ผมเห็นคุณสัมผัสพระสิริ I watched you lifting your hands, ผมมองคุณยกแขนขึ้น lifting your faces ยกหน้าของคุณขึ้น to เงย the หน้าขึ้น God of heaven. สู่พระเจ้าของสวรรค์ I watched you loving Him. แล้วผมมองเห็นคุณรักพระองค์ I watched you crying out for more of Him. แล้วผมเห็นคุณร้องเรียกขอมากขึ้นจากพระเจ้า I said, wow, ผมบอกว้าว in this place, ในที่นี้ in this city, ในเมืองนี้ there is a people มีคน with their God, กับพระเจ้าของเขา and God is here. และพระเจ้าอยู่ที่นี่ And you know Him, แล้วคุณรู้จักพระองค์ and you're going to get more of Him, แล้วคุณจะได้พระองค์มากขึ้น more than you ever dreamed possible. มากกว่าที่คุณคิดได้ คุณไม่เคยคิดผมเป็นไปได้เป๊ะ God's glory is here, พระสิริของพระเจ้าอยู่ที่นี่ and His plans are here. แผนการของพระเจ้าอยู่ที่นี่ And the picture that I have ภาพที่ผมมี is that this is a place for a river to pour out. นี่เป็นสถานที่ที่แม่น้ำสามารถไหลผ่าน The Bible says there is a river พระคัมภีร์พูดว่ามีแม่น้ that flows from the throne of God, ำที่ไหลมาจากพระบัลลังก์ของพระเจ้า and it goes out และออกไปไหลออกไป and then moves through the nations. แล้วก็เคลื่อนไปท่ามกลางประชาชาติ And that river is full of the healing of God. แล้วแม่น้ำนั้นเต็มไปด้วยการรักษาจากพระเจ้า And everywhere it goes, things change.
แล้วเมื่อแม่น้ำเนี่ยไหลไปที่ไหนสิ่งต่างๆก็ถูกเปลี่ยน Life comes out of death. ชีวิตเกิดขึ้น The desert is turned into a green place. ทะเลทรายก็เปลี่ยนเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ Fruit trees begin to grow. ต้นไม้ต่างๆก็เริ่มเติบโตแล้วเกิดผล Lots of rice begins to grow. ข้าวก็โตขึ้นมา How about today ข้าวก็โตขึ้น Becomes a fertile place ก็เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ because of the river. เพราะแม่น้ And there is a river here ำและมีแม่น้ำอยู่ที่นี่ because you are connected to the throne of God. เพราะว่าคุณเชื่อมโยงกับพระบัลลังก์ของพระเจ้า And every time I come, ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่ I get to watch you, ผมเห็นคุณ and you are going from glory to glory. คุณกำลังไปจากพระสิริสู่พระสิริ You become more like God every time I am here. ผมมาที่นี่ทุกครั้งที่มาคุณก็เหมือนพระเจ้ามากขึ้น I come from the outside and I get to watch you, โอเคผมมาจากข้างนอกแล้วมามองโอเค and I get to see what you have, และเห็นสิ่งที่คุณมี and I can see the difference. แล้วผมสามารถเห็นความแตกต่างผมเห็น You are growing in the Lord. คุณกำลังเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า Yeah, you have more revelation. คุณมีการเปิดเผยสำแดงมากขึ้น You have more of His presence. คุณมีการทรงสถิตมากขึ้น You have more of His power. คุณมีฤทธิ์อำนาจมากขึ้น Yeah, you're more like Jesus, more than ever. คุณเหมือนพระเยซูมากขึ้นกว่าเดิม That's good. นั่นดีครับ A people คน with their God กับพระเจ้าของเขา in this city. ในเมืองนี้ So it doesn't matter how small you are, มันไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณเล็กน้อยขนาดไหน because if you are preparing yourself เพราะถ้าคุณเตรียมตัวคุณเองนะ for God to come, เพื่อให้พระเจ้ามา Lord, here is a place for you. โอ้พระเจ้านี่เป็นสถานที่เพื่อพระองค์ We are your people. เราเป็นประชากรของพระองค์ Come and pour yourself โอ้ out. มาพระองค์เจ้าข้าแล้วเทพระองค์ใส่เรา Come and begin a mighty river out of this place. โอ้พระองค์มาแล้วมาเทแม่น้ำใหญ่ลงที่ออกไปจากสถานที่นี้ Let your glory be seen in our midst. โอ้พระเจ้าให้พระสิริของพระองค์มองถูกมองเห็นท่ามกลางเรา Let the fire of God come down. โอ้ให้ไฟของพระเจ้าไหลมา And at the right time, และในเวลาของพระองค์ God will begin to move. พระเจ้าจะเริ่มต้นเคลื่อนโอเค People will begin to come towards you. แล้วคนก็จะเข้ามาถูกดึงเข้ามาหาคุณโอเค Somehow, อย่างไรก็ตาม God wants this city พระเจ้าต้องการเมืองนี้ to be His city. ให้เป็นเมืองของพระองค์ That all of Thailand, Malaysia, all Asian countries แล้วก็ทั้งหมดประเทศไทยมาเลเซียประเทศในในทวีปเอเชีย yeah, อาเซียน but especially Thailand, แต่พิเศษคือประเทศไทยโอเค that in this city Jesus will be so famous. ในเมืองนี้พระเยซูจะมีชื่อเสียงมาก People will have to come คนจะต้องมา to get what you have. เพื่อจะได้สิ่งที่คุณมี And so you have a start. You have a beginning. ตอนนี้คุณมีการเริ่มต้น You are here. คุณอยู่ที่นี่ Sagnakon Church. คริสตจักรแสงนคร Church of Jesus. คริสตจักรของพระเยซู But you need to believe what God believes. แต่คุณจะเป็นต้องเชื่อสิ่งที่พระเจ้าเชื่อ You need to see yourself the way God sees you. คุณจำเป็นต้องมองเห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้ามองเห็นคุณ God loves coming here in this place. ความรักของพระเจ้าลงมาที่นี่ในสถานที่นี้ He loves your worship. ทรงรักการนมัสการของคุณ He loves to hear you speak about Him. ทรงชอบรักที่ได้ยินสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับพระองค์ There are angels ascending and descending in this มี place. ตู้สวรรค์ขึ้นลงอยู่ในสถานที่นี้ Yeah. There's an open heaven here. มีสวรรค์เปิดอยู่ที่นี่ And wherever heaven comes down, แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สวรรค์ลงมา the power of God shows up. ฤทธานุภาพของพระเจ้าก็สำแดง And I believe that angels are being released around this city.
แล้วผมเชื่อว่าเราทูตสวรรค์ได้ถูกปลดปล่อยในเมืองนี้โอเค You are worshiping here. คุณนมัสการที่นี่ And angels come down in your midst. ทูตสวรรค์ลงมาท่ามกลางคุณ And they hear what you're saying. และได้ยินสิ่งที่คุณพูด They hear what you're singing. ได้ยินสิ่งที่คุณร้อง And it gives them authority to go and do what you're singing. และนั่นให้สิทธิอำนาจกับพวกเขาที่จะออกไปทำสิ่งที่คุณร้อง Angels are being released from this place. ทูตสวรรค์ถูกปลดปล่อยจากที่นี่ Preparing the way for Jesus. เตรียมทางไว้สำหรับพระเยซู But they need a people. แต่ต้องมีคน You have an assignment from God คุณมีงานที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้า to be His great people. ที่จะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ของพระ To องค์ carry His presence. แบกเอาการทรงสถิตของพระ To องค์ know who you are. ก็รู้ว่าคุณเป็นใคร And that what you are doing here แล้วต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณทำที่นี่ is not a small thing. ไม่ใช่สิ่งเล็ก It's very important. ๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญ It is God's plan. It's called the church. ในแผนการของพระเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าคริสตจักร Yeah. So I like to come here. นะผมชอบมาที่นี่ I like to be with you. ชอบอยู่ท่ามกลางคุณ I like to see what God is doing here. ชอบสิ่งที่เห็นพระเจ้าของผมทำบางอย่างที่นี่ Sometimes I even watch your church service on Facebook. ผมบางครั้งผมดูไลฟ์สดของพวกคุณด้วย You are meeting on Sunday morning. I'm watching Saturday night. คุณนมัสการอาทิตย์เช้าตอนนั้นยังกลางคืนวันเสาร์ของผมอยู่เลย And it's a good thing. นั่นเป็นสิ่งที่ดีนั่นเป็นสิ่งที่ดี Yeah. And so I'm so happy about my relationship with Annie and Nid. ผมมีความสุขที่มีความสัมพันธ์กับอาจารย์ที่สอนและภรรยา And I love to think about what God is doing through them. แล้วผมมีความสุขที่ได้ยินสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านพวกเขา Their leadership and their faith. การเป็นผู้นำความเชื่อของพวกเขา And I love to just see all that God is doing here in your lives. และชอบที่จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของพวกคุณ So my question to you tonight, because we need to end. เราจะไม่ต้องจบฉะนั้นคำถามของผมสำหรับค่ำคืนนี้ Is do you want to know how God sees you? คุณอยากรู้ไหมว่าพระเจ้ามองคุณยังไง Because if He shows you, เพราะว่าถ้าพระองค์สำแดงให้คุณเห็นอ่ะ you're going to have to agree with Him. คุณจำเป็นต้องเห็นด้วยกับพระองค์ If God shows you who you are, ถ้าพระเจ้าสำแดงให้รู้ว่าคุณเป็นใคร you need to believe it คุณจำเป็นต้องเชื่อ and then become it แล้วก็กลายเป็นสิ่งนั้นแหละ and then do it. และท He wants to reveal to you ำพระองค์ต้องการสำแดงให้คุณรู้ who you really are, ว่าคุณจริงๆเป็นไผ what He made you for, แล้วพระองค์สร้างคุณให้เป็นยังไง why you are here. แล้วทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ And if He shows you, แล้วถ้าพระองค์สำแดงกับคุณ He shows you how big it is, แล้วสำแดงให้รู้ว่าจริงๆคุณใหญ่ขนาดไหน will you join Him คุณจะร่วมกับพระองค์มั้ย and believe? แต่เชื่อ Let Him stretch you. ให้พระองค์ยืดคุณออก Let Him make you powerful. ให้พระองค์ทำให้คุณเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ Yeah. ต้องทำท่านี้ในช่วงนี้ But it means you will have to change. นั่นหมายถึงคุณต้องเปลี่ยนนะ You are going to start expecting great things. และคุณจะต้องเริ่มต้นคาดหวังสิ่งใหญ่ You're very important to God. คุณสำคัญมากต่อพระเจ้า This church is very important. คริสตจักรนี้สำคัญมาก It's a miracle that this church is here. มันเป็นการอัศจรรย์ที่คริสตจักรนี้อยู่ที่นี่ Because this is the land of Buddhism. เพราะว่าจริงๆนี่เป็นแผ่นดินของคนพุทธโอเค It's not like America. ไม่เหมือนอเมริกา People think, oh, America, they are Christian. อ๋อผมคิดว่าอเมริกาเขาเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว Thailand, oh, they are Buddhist. เวลาคิดถึงคนพุทธ But in the land of Buddhism, แต่ในแผ่นดินของคนพุทธ there is a church. มีคริสตจักรอยู่ที่นี่ They know Jesus. เขารู้จักพระเยซู They worship Him. เขานมัสการพระเจ้าที่นี่
Angels are coming here. ทูตสวรรค์มาที่นี่ Heaven is coming ส down. วรรค์ลงมาที่นี่ In Thailand? ในประเทศไทย Wow. ว้าว It's a miracle. นั่นเป็นการอัศจรรย์ It's just the beginning. นั่นเป็นแค่การเริ่มต้น More is coming. มากกว่านี้กำลังมา So keep doing what you're doing. ดังนั้นทำสิ่งที่คุณทำต่อไป But do more. แต่ทำมากขึ้น Love Him more. รักพระองค์มากขึ้น Ask for more of His glory. ขอพระสิริของพระองค์มากขึ้น Lord, let your glory be seen among us. โอ้พระเจ้าให้พระสิริของพระองค์ถูกมองเห็นท่ามกลางพวกเรา Let my life be amazing. โอ้พระเจ้าให้ชีวิตของฉันอัศจรรย์รอหันยอยักษ์กลัน Let me be so filled up with you โอ้พระเจ้าให้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยพระองค์ that everywhere I go, ไม่ว่าผมไปที่ไหนฉันไปที่ไหน people will see you คนจะเห็นพระองค์ and they will believe. และเขาจะเชื่อ They will be attracted to พวก you. เขาจะถูกดึงดูดเข้ามาหาพระองค์ You know what Jesus would say? คุณรู้ไหมว่าเยซูบอกว่าไง He'd say, when you see me, พระองค์บอกว่าเมื่อเจ้าเห็นเรา you see the Father. เจ้าเห็นพระบิดา Wow. ว้าว Jesus said, when you see me, you see the Father. พระเยซูพูดว่าเมื่อเจ้าเห็นเราเจ้าเห็นพระบิดา I believe we should say that. ผมเชื่อว่าเราควรพูดอย่างนั้นด้วย When you see me, เมื่อคุณเห็นผม you see Papa God. คุณเห็นคุณพ่อ When you experience me, เมื่อคุณมีประสบการณ์กับผม you experience heaven. คุณมีประสบการณ์กับสวรรค์ Because I am seated with Him in heaven. เพราะว่าผมนั่งกับพระองค์ในสวรรค์ Heaven is in me. สวรรค์อยู่ในผม The kingdom of God is in me. แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในผม And I am like Him. และฉันเหมือนพระองค์ When you see me, เมื่อคุณเห็นฉัน you see heaven. คุณเห็นสวรรค์ That is my vision for my life. นั่นคือนิมิตสำหรับชีวิตของผม That's all I want. นั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องการ I want to know God. ผมต้องการรู้จักพระเจ้า I want to be as close to Him as I can. ต้องการใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ I want to become just like Him. อยากจะเหมือนพระองค์ And I want to be so filled with Him อยากจะถูกเติมให้เต็มด้วยพระองค์ that everybody that meets me เมื่อทุกคนพบผม is changed. เขาถูกเปลี่ยน Everybody that meets me, everybody that meets me ทุกคนที่พบผม experiences Him. มีประสบการณ์กับพระเจ้า That's my vision for my life. นั่นคือนิมิตสำหรับชีวิตของผม No matter where I am, ไม่ว่าผมไปที่ไหนก็ตาม no matter what I'm doing, ไม่ว่าผมทำอะไรก็ตาม I bring an experience of heaven to wherever I go. ผมทำให้ประสบการณ์ของสวรรค์ไปทุกที่ที่ผมไป Wow, that's who we are. นั่นคือผู้ที่เราเป็ We น are the church, เราเป็นคริสตจักร the people of God. คนของพระเจ้า Yeah. ใช่ Okay, so I want you to stand. ผมอยากให้คุณลุกขึ้นตื่นขึ้นแล้วลุกขึ้น And I want you to put your hands on your head. ผมอยากให้คุณเอามือวางบนหัวตัวเอง รู้ไหมหัวอยู่ที่ไหนเกิด And I want you to say with me. ผมอยากให้คุณพูดพร้อมพูดตามผม I belong to God. ฉันเป็นของพระเจ้า I have been born again. ฉันบังเกิดใหม่แล้ว I am the very temple of the Holy Spirit. ฉันเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ I live on earth. ฉันดำเนินชีวิตบนโลก That I am seated in the heavens. แต่ฉันนั่งครอบครองในสวรรค์ I have full access to the throne of God. ฉันสามารถเข้าไปถึงบัลลังก์ของพระเจ้า 100% I have been blessed with every spiritual blessing in the heavenly places. ฉันได้รับการอวยพรด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณทุกอย่างในสวรรค์ I am His child. ฉันเป็นลูกของพระเจ้า I
I've been adopted into His family. ฉันถูกรับเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ ฉันถูกรับเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ And I've received a very big inheritance. ฉันได้รับมรดกที่ยิ่งใหญ่ ฉันได้รับมรดกที่ยิ่งใหญ่ And I've been given power and authority. ฉันได้รับฤทธิ์อำนาจและสิทธิอำนาจ ฉันได้รับฤทธิ์อำนาจและสิทธิอำนาจ I am no longer a sinner. ฉันไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไป ฉันไม่ได้เป็นคนบาปต่อไป Now I am a holy one of God. ตอนนี้ฉันเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้า ตอนนี้ฉันเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้า And His glory rests on me. และพระสิริของพระองค์พำนักอยู่เหนือฉัน และพระสิริของพระองค์ทำงานอยู่ในฉัน And He's put a great plan over my life. และพระองค์ใส่แผนการที่ยิ่งใหญ่เหนือชีวิตของฉัน และพระองค์ใส่แผนการที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต I ของ am ฉัน called to change the world. ฉันถูกเรียกให้เปลี่ยนโลก ฉันถูกเรียกให้เปลี่ยนโลก And everywhere I go, ทุกที่ที่ฉันไป ทุกที่ที่ฉันไป good things happen. สิ่งดีเกิดขึ้น สิ่งดีเกิดขึ้น God is revealed. พระเจ้าได้รับการเปิดเผยสำแดง พระเจ้าได้รับการเปิดเผยแส I ดง carry Him inside of me. ฉันแบกพระองค์ไปในทุกที่ ฉันแบกพระองค์ไปในทุกที่ I receive the fruit of the Holy Spirit. ฉันได้รับผลของพระวิญญาณ ฉันได้รับผลของพระวิญญาณ I have the gifts of the Holy Spirit. ฉันมีของประทานของพระวิญญาณ ฉันมีของประทานของพระวิญญาณ I am powerful. ฉันเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ ฉันเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ I am holy. ฉันบริสุทธิ์ ฉันบริสุทธิ์ I am righteous. ฉันชอบธรรม ฉันชอบธรรม I am glorified. ฉันได้รับการยกขึ้นสู่พระสิริ ฉันได้รับการยกขึ้นสู่พระสิริ I walk under an open heaven. ฉันเดินอยู่ใต้ฟ้าสวรรค์ที่เปิด ฉันเดินอยู่ใต้ฟ้าสวรรค์ที่เปิด And there are angels on assignment to me. และมีทูตสวรรค์ที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกับฉัน และมีทูตสวรรค์ที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกับฉัน And what I say และไม่ว่าฉันพูดอะไร และไม่ว่าฉันพูดอะไร changes things. สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น สิ่งต่างๆก็ And เกิ what ด I ขึ้น believe สิ่งที่ฉันเชื่อ สิ่งที่ฉันเชื่อ releases things. ปลดปล่อยสิ่งต่าง ปลดปล่อยสิ่งต่าง For I am the fullness of God. ๆ ฉันเป็นความเต็มบริบูรณ์ของพระเจ้า ๆฉันเป็นความเป็นบริบูรณ์ของพระเจ้า And these things I believe about myself. และนี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อเกี่ยวกับตัวเอ And ง I bless myself. และฉันอวยพรตัวเอง และฉันอวยพรตัวเอง And I believe in myself. และฉันเชื่อในตัวเอง และฉันเชื่อในตัวเอง And I welcome God's plan. และฉันต้อนรับแผนการของพระเจ้า และฉันต้อนรับแผนการของพ And ระเจ้า God is going to use me. และพระเจ้ากำลังจะใช้ฉัน และพระเจ้ากำลังจะใช้ฉัน And I will change the world. ฉันจะเปลี่ยนโลก ฉันจะเปลี่ยนโลก So I thank God for my life. ฉะนั้นฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของฉัน And the best is yet to come. และสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมา และสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมา Hallelujah. ฮาเลลูยา Okay. โอเค Now, before we leave, I want you to go and bless each other. ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันกลับผมอยากให้คุณเดินไปแล้วอวยพรซึ่งกันและกัน Just bless each อ other. วยพรซึ่งกันและกัน You are powerful. You are คุณ amazing. เป็นผู้ที่ทานุภาพคุณได้รับ ขอพระเจ้าให้เกิดผลในทุกที่ที่ไป ขอพระเจ้าอวยพรในงานรับใช้ การ